โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมในช่อง CPGT กันอีกแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับการที่ห่างหายกันไปนานและต้องขออภัยสำหรับคลิปล่าสุดที่ผมพิมพ์ชื่อคลิปผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ห่างกันมา1 อาทิตย์ไปทำคลิปอาทิตย์ละ1 อาทิตย์แล้วกันอาทิตย์ละ1 คลิปแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ดังนั้นช่างผมมันครับวันนี้ครับเรามาสนใจกับเรื่องมอดที่ผมจะลงให้ดีกว่าผมคุณผู้ชมวันนี้ครับผมจะลงสิ่งที่เรียกว่าเสียงมอดปืนนะผมเป็นมอดปืนไม่ใช่มอดปืนมอดเสียงปืนมอดเสียงปืนไม่ใช่มอดปืนโอเคครับก็อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมเราเข้าไปนี่ก่อนครับผมจะให้มันได้ยินเสียงก่อนนะได้ยินเสียงปืนที่ผมจะก่อนที่จะลงมอดด่านนี้เป็นด่านผมเกลียดสุดเลยนะเนี่ยโคตรเกลียดเลยเล่นอะไรแม่งแพ้ทุกทีมันแหลกวะเนี่ยฟังเสียงนะคุณผู้ชมผมจะเปิดเสียงสุดเลยนะเสียงก็ปักเสียงก็ปกตินะครับผมโอเคครับต่อไปเป็นวิธีการลงมอดนะครับผมก็ตัดคลิปไปเลยถึงตอนขั้นตอนการลงเลยนะครับผมโอเคครับก่อนอื่นก่อนที่คุณจะลงมอดนะครับผมคุณต้องมีแอปที่ชื่อว่า BitMod ก่อนนะครับคุณผู้ชม BitMod โอเคครับเข้ามาเลยครับผมขั้นแรกนะครับผมถ้าคุณโหลดมาปุ๊บเขาจะให้คุณอะไรวะเขาจะให้คุณเหมือนก็ว่าเลือกว่าจะให้มอดเนี่ยเข้าไปอยู่ใน SD card ในแฟ้มไหนอะไรยังไงทำตามที่เขาบอกนะครับผมเขาจะมีตอนคุณโหลดมาปุ๊บเขาจะมีบอกเลยว่าให้คุณกดเข้าที่อะไรนะครับผมถ้าคุณไม่ทำตามคุณลงมอดให้ตายยังไงมอดก็ไม่ติดครับผมลองแล้วยังไงก็ไม่ติดฮะผมนี่หัวร้อนกับมันมาเกือบ10 รอบอ่ะมันไม่ติดวะก็มาดูครับมันก็ทำได้นะโอเคครับเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงมันนะครับผมก็มอดเสียงปืนนะผมก็อันนี้ครับมาที่อะไรS F X mod นะครับผมเข้าไปที่อันที่2ครับอันที่2ฮะอันที่2อันนี้ฮะอันนี้อันนี้ดำนะกดเข้าไปครับผมอันนี้ครับก็จะมีเสียงของมอดต่างๆมากมายนะครับผมคุณผู้ชมก็ผมจะเอาเสียงของเกม War Thunder นะไม่เอาขอเปลี่ยนแล้วกันเอาอะไรดีวะเนี่ยเอานี่เลยปั๊บนี่เลยครับปึ๊บแล้วกดมุมบนขวามือให้ไปเห็นลูกศรไหมครับข้างโลโก้ผมอะโอเคครับกดไปแล้วปึ๊บเอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคครับกดเข้าไปเลยครับกดโอเคครับปั๊บเขาก็จะทำการโหลดเสียงมอดให้เรานะครับผมก็ง่ายๆครับผมทีนี้แหละครับเสร็จแล้วครับก็รอครับผมถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโหลดจะตัดคลิปกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็โหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็รอครับแป๊บหนึ่งโอเคครับตอนนี้เขากำลังติดตั้งมอดให้เราอยู่นะครับผม
แป๊บหนึ่งรอก่อนอ้าวอ๋อเมื่อกี้ยกเลิกมอดไปเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกรอบโอเคครับตอนนี้ก็โหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่โหลดไปมันเฟลนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะฮะก็ตอนนี้เขาก็กำลังติดตั้งมอดให้เราอยู่นะครับผมกำลังโหลดให้เรานะครับกำลังจะติดตั้งนะครับคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งจ้ะไม่ครับติดตั้งช้าจังหนอรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอย่าเพิ่งใจร้อนจ้ะตายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ stop คลิปก่อนแล้วกันถ้ามันติดตั้งเสร็จผมจะกลับมาเหมือนกลับมานะครับผมโอเคครับเนี่ยครับผมถ้าลงเสร็จแล้วเขาจะขึ้นมา return to อะไรสักอย่าง to most อะไรเนี่ยแหละก็กดย้อนกลับครับผมเข้าเกมได้เลยครับคุณผู้ชมโอเคครับปิดเสียงก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงของผมนะฮะดูซิว่าแสงมันจะติดหรือเปล่านะมอดเสียงมอดมันจะติดหรือเปล่าโอเคครับเข้ามาแล้วผมจะลองเอาขนาดเล่นดีหนอเอาเจ้าคิว15ไปเลยแล้วกันครับกดครับกดเปิดเสียงนิดแค่นี้พอเดี๋ยวมันกลบเสียงผมหมดเดี๋ยวเสียงเกมกลบเสียงคนพูดนะฮะโอเคครับตอนนี้ก็เน็ตผมก็เริ่มการกากแล้วนะผมรู้ว่ามันเสียงดังฮะเอาแค่นี้พอฮะเราจะไปซุ่มโป่งนะฮะซุ่มโป่งตุ๋ยโอ้การแหลกมาแล้วครับโอ้แหลกครับแหลกแล้ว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 แหลกฟังเสียงเสียงเหมือนในคอมเลยนะเสียงอะตายแล้วมันแหลกขนาดนี้แหละนี่เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวไม่แหลกครับผมเหตุผลที่ผมไม่ค่อยแคสเกมเพราะแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวก็ไม่แหลกนะฮะแหลกอีกแล้วเรียบร้อยครับดับไป1ตัวครับโอ้เป็นการแหลกที่ยอดครับคุณผู้ชมโอเคครับเสียงมอดก็รู้กันแล้วนะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงก็ไปหาโหลดก็ได้ครับผมส่วนวิธีการเอามอดออกก็ง่ายๆครับผมทำเหมือนเดิมครับแค่คุณกดปิดสวิตช์นะฮะแค่คุณกดปิดฮะแล้วกดทำแบบนั้นเลยแล้วเขาก็จะโหลดแล้วปิดมอดให้เราเองแค่นั้นแหละครับเสร็จครับไม่ต้องอะไรมากมายฮะคุณผู้ชมโอ้แหลกทันทีฮะตัวปุ๊บแหลกทันทีมึงสักอะไรมา
ยิงไม่เข้าวัดฟ้า2 วิจ้าอย่าเพิ่งลงไปจ้าอย่าเพิ่งลงจ้าโอ้ไปแล้วอ่ะ400ไม่ได้เก็บไม่ได้ยิงเลยยิงแล้ว2 นัดเองรู้ไหลอ่ะรอแป๊บนึงนะจ้ารอแป๊บนึงจ้ารอแป๊บนึงรู้สึกถึงการแหลกนะฮะคุณผู้ชมแค่บินได้1 ศพนะฮะรอดักยิงฮะโอ้ออบเจกต์263แล้วมีทางผมเจ็บที่หน้ามันหายไปแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ